ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอแม่ใจเป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการตั้งอยู่อาคารที่ว่าการอำเภอแม่ใจหลังเก่าตำบลแม่ใจอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาโดยมีเขตพื้นที่ให้การบริการการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยครอบคลุมจำนวน6ตำบลคือตำบลแม่ใจตำบลบ้านเหล่าตำบลแม่สุขตำบลสีถ้อยตำบลเจริญราษฎร์ตำบลป่าแฝกวิสัยทัศน์กศน.อำเภอแม่ใจมุ่งสร้างสังคมฐานความรู้และการมีอาชีพมีงานทำของประชาชนอย่างยั่งยืนด้วยการจัดและส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยการศึกษาเพื่อการมีงานทำที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมพันธกิจ 1. จัดและส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยให้มีคุณภาพ 2. จัดและส่งเสริมการศึกษาอาชีพเพื่อการมีงานทำเพื่อพัฒนาสมรรถนะของประชาชนและชุมชนให้สามารถสร้างอาชีพและแข่งขันด้านอาชีพได้อย่างยั่งยืน 3. ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายภูมิปัญญาท้องถิ่นในการดำเนินงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยเพื่อส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิตและการศึกษาเพื่อการมีงานทำให้ประชาชนชุมชนมีการพัฒนาอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 4. พัฒนาและส่งเสริมการนำเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาและเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารมาใช้ให้เกิดประสิทธิภาพต่อการจัดการศึกษาตลอดชีวิตและการศึกษาอาชีพเพื่อการมีงานทำ 5. พัฒนาบุคลากรและระบบการบริหารจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยเพื่อส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิตและการศึกษาเพื่อการมีงานทำของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพปรัชญาการศึกษาเรียนรู้ตลอดชีวิตทำให้คนคิดเป็นเอกลักษณ์ส่งเสริมอาชีพมีทักษะชีวิตอัตลักษณ์มีอาชีพคุณภาพชีวิตดีในวิถีแบบพอเพียงมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานเพื่อการประกันคุณภาพของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอแม่ใจผู้เรียนมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีผู้เรียนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ตามวัยรู้จักดูแลตนเองให้มีความปลอดภัยและมีสุขภาพจิตที่ดีโดยได้รับความร่วมมือในการตรวจสุขภาพจากเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสาธารณสุขอำเภอแม่ใจและโรงพยาบาลแม่ใจภาคเรียนละ1 ครั้งผู้เรียนมีสุขนิสัยในการดูแลสุขภาพและออกกำลังกายโดยสม่ำเสมอมีน้ำหนักและมีสมรรถนะทางกายตามเกณฑ์มาตรฐานป้องกันตนเองจากสิ่งเสพติดให้โทษและหลีกเลี่ยงตนเองจากสภาวะที่เสี่ยงต่อความรุนแรงโรคภัยอุบัติเหตุและปัญหาทางเพศเห็นคุณค่าตนเองมีความสนใจกล้าแสดงออกอย่างเหมาะสมมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีและให้เกียรติผู้อื่นสร้างผลงานจากการเข้าร่วมกิจกรรมทางด้านศิลปะดนตรีกีฬาและกิจกรรมนันทนาการผู้เรียนเป็นนักศึกษาที่ดีของสถานศึกษามีความสุภาพนอบน้อมโอบอ้อมอารีช่วยเหลือผู้อื่นชุมชนและสังคมด้วยความเต็มใจยอมรับความคิดและวัฒนธรรมที่แตกต่างเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขมีความตระหนักรู้คุณค่าร่วมอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อมตลอดจนช่วยเหลือบำเพ็ญประโยชน์และเป็นคนดีของสังคมดำเนินชีวิตอย่างพอเพียงรักชาติศาสตร์กษัตริย์ยึดมั่นในวิถีชีวิตตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขผู้เรียนมีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนและเรียนรู้อย่างต่อเนื่องผู้เรียนมีนิสัยรักการอ่านรักการเรียนรู้แสวงหาความรู้ด้วยตนเองจากห้องสมุดและแหล่งเรียนรู้มีทักษะในการฟังดูพูดเขียนและตั้งคำถามเพื่อหาความรู้เพิ่มเติมเรียนรู้ร่วมกันเป็นกลุ่มแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเพื่อการเรียนรู้ระหว่างกันและสามารถใช้เทคโนโลยีนำมาเสนอผลงานได้อย่างเหมาะสมผลสำฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนมีผลสำฤทธิ์ทางการเรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานเฉลี่ย5 กลุ่มสาระในปีงบประมาณ 2555 เท่ากับ 6.45 มีคุณภาพในระดับพอใช้มีการประเมินสมรรถนะสำคัญตามหลักสูตรมีผลการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียนเป็นไปตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนดรวมทั้งมีผลการทดสอบระดับชาติเป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด
ประสิทธิผลของการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญครูปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานตำแหน่งด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทการสอนอย่างเต็มเวลาและเต็มความสามารถเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นไปตามเป้าหมายของหลักสูตรโดยการวิเคราะห์หลักสูตรอย่างรอบด้านกำหนดเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนศึกษาและวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคลนำข้อมูลสารสนเทศจากการวิเคราะห์ผู้เรียนมาออกแบบและจัดการเรียนรู้ที่ตอบสนองความแตกต่างระหว่างบุคคลใช้สื่อและเทคโนโลยีที่เหมาะสมและนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาบูรณาการในการจัดการเรียนรู้และการประเมินผลที่มุ่งเน้นการพัฒนาการของผู้เรียนด้วยวิธีที่หลากหลายให้คำแนะนำและคำปรึกษาและแก้ปัญหาผู้เรียนอย่างทั่วถึงตลอดจนพัฒนาการจัดการเรียนรู้และพัฒนาด้วยกระบวนการวิจัยอย่างต่อเนื่องประสิทธิภาพของการบริหารจัดการและการพัฒนาสถานศึกษาผู้บริหารมีวิสัยทัศน์มีภาวะผู้นำมีความสามารถทางวิชาการและมีความริเริ่มสร้างสรรค์ในการบริหารจัดการสถานศึกษาการพัฒนาผู้เรียนโดยใช้กระบวนการบริหารแบบมีส่วนร่วมและใช้กระบวนการวิจัยในการพัฒนาวิชาการและการบริหารจัดการสถานศึกษาครอบคลุมภารกิจทั้ง4ด้านได้แก่การบริหารวิชาการการบริหารงบประมาณการบริหารบุคคลและการบริหารงานทั่วไปให้บรรลุเป้าหมายตามที่กำหนดไว้ในแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาให้คำแนะนำปรึกษาทางวิชาการเอาใจใส่การจัดการศึกษาเต็มตามศักยภาพเต็มเวลาผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้แก่ครูผู้เรียนภาคีเครือข่ายชุมชนพึงพอใจผลการบริหารจัดการสถานศึกษาสถานศึกษามีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องและครอบคลุมบริบทของชุมชนและผู้เรียนโดยมีการออกแบบโครงสร้างหลักสูตรที่หลากหลายเหมาะสมกับผู้เรียนมีการบริหารจัดการเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพบรรลุตามมาตรฐานของหลักสูตรจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้ได้รับบริการอย่างทั่วถึงมีการนิเทศกำกับติดตามดูแลการใช้หลักสูตรให้เกิดประสิทธิภาพนำผลการนิเทศการจัดการเรียนรู้มาเป็นข้อมูลในการพัฒนาผู้เรียนและปรับปรุงการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่องสถานศึกษามีการดำเนินการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาตามกฎกระทรวงที่ว่าด้วยระบบหลักเกณฑ์และวิธีการประกันคุณภาพการศึกษาพ.ศ. 2553 โดยใช้หลักการมีส่วนร่วมของชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชนโดยที่การดำเนินงานของสถานศึกษาต้องครอบคลุมมาตรฐานแต่ละตัวผลการพัฒนาตามจุดเน้นและจุดเด่นที่ส่งผลสะท้อนเป็นเอกลักษณ์ของสถานศึกษาผลการดำเนินงานโครงการพิเศษเพื่อส่งเสริมบทบาทหน้าที่ของสถานศึกษาสถานศึกษาดำเนินการส่งเสริมและจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาสังคมตามนโยบายและจุดเน้นแนวทางปฏิรูปการศึกษาของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งส่วนที่สถานศึกษาได้รับมอบหมายหรือกำหนดเองเช่นการดำเนินงานรับสมัครสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงส่งเสริมอนุรักษ์วัฒนธรรมและประเพณีในชุมชนส่งเสริมและพัฒนาอาชีพให้ประชาชนมีรายได้เสริมมองเห็นช่องทางการประกอบอาชีพและมีอาชีพที่สุจริตตลอดจนให้ความช่วยเหลือและดูแลชุมชนให้สามารถดำเนินงานต่อเนื่องได้ด้วยตนเองขอได้รับความขอบคุณจากกศน.อำเภอแม่ใจ